varial kickflip varial kickflip นั้นนะครับเป็นท่าที่ผสมกันระหว่าง pop shop it กับ kickflip นะครับวิธีการวางเท้าสำหรับเตะท่า varial kickflip นั้นนะครับเท้าหลังนะครับให้วาง pop shop it นะครับแต่ว่าให้ปลายเท้ายื่นออกไปจากสเก็ตเล็กน้อยนะครับเพื่อที่ทำการควักลงไปนิดนึงนะครับแผ่นมันจะได้เกิดอาการฟลิปง่ายขึ้นนะครับเท้าหน้าวางคลิกฟลิปนะครับแต่ว่าไม่ต้องวางเต็มวางประมาณนี้นะครับหลังน็อตตัวนี้ก็ได้นะครับหรือตรงนี้ก็ได้นะครับเราสะบัดคลิกฟลิปแค่นิดเดียวตรงนี้นะครับเอาทั้งสองท่ามารวมกันนะครับควักแล้วก็ฟลิปนะครับ